สวัสดีค่ะคลิปนี้โบจะมาพาทำบัวลอยนมสดช็อกโกแลตลาวาสูตรนี้แป้งนุ่มหนึบสอดไส้ช็อกโกแลตลาวาเยิ้มๆทานคู่กับนมสดหอมอร่อยสุดๆไปเลยค่ะส่วนผสมมีไม่เยอะวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะอันดับแรกเรามาเตรียมแป้งบัวลอยสีแดงกันก่อนเลยค่ะโบจะใช้เป็นน้ำหวานสีแดงกลิ่นสละใช้ทั้งหมด50มิลลิลิตรผสมรวมกับน้ำอีก100มิลลิลิตรค่ะแล้วก็คนให้ละลายเข้ากันดีโบจะใช้เป็นแป้งขนมบัวลอยตาอมรินทร์ทิพย์แป้งบัวลอยสำเร็จรูปพร้อมใช้ตัวนี้เนื้อแป้งเนียนละเอียดแล้วก็มีกลิ่นหอมของกลิ่นกะทิด้วยนะคะทำง่ายสะดวกค่ะใช้ทั้งหมด200กรัมแล้วเราก็นำน้ำแดงที่เราผสมเตรียมไว้ค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็นวดแป้งไปเรื่อยๆนะคะตัวแป้งบัวลอยตาอมรินทร์ทิพย์มีเนื้อขาวเนียนละเอียดค่ะแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะเวลาที่เรานวดแป้งเนี่ยจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าแป้งเนี่ยเนียนละเอียดดีมากๆพอเรานวดเข้ากันดีแล้วก็แป้งจับกันเป็นก้อนแล้วให้เราพักปิดแรปไว้ก่อนนะคะกันแป้งแห้งต่อมาเรามาทำแป้งบัวลอยสีโกโก้กันค่ะโบจะใช้เป็นผงโกโก้ชนิดสีเข้มนะคะใช้ทั้งหมด2ช้อนโต๊ะและเติมน้ำร้อนลงไป150มิลลิลิตรค่ะคนให้ผงโกโก้ละลายเข้ากันกับน้ำดีแล้วเราก็นำไปผสมกับแป้งบัวลอยได้เลยนะคะใช้แป้งบัวลอยทั้งหมด200กรัมค่ะแล้วก็น้ำโกโก้150มิลลิลิตรนะคะค่อยๆใส่แล้วก็นวดไปเรื่อยๆค่ะถ้าเกิดว่าแป้งแห้งเกินไปเราสามารถเติมน้ำเปล่าเพิ่มได้นะคะนวดไปจนกระทั่งแป้งเนี่ยเนียนละเอียดเข้ากันดีแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเราก็นำไปพักใส่ในถ้วยแล้วก็ปิดแรปไว้กันแป้งแห้งค่ะต่อมาเรามาทำแป้งบัวลอยสีขาวกันค่ะโบจะใช้เป็นนมผงสำหรับทำเบเกอรี่นะคะใช้ทั้งหมด3ช้อนโต๊ะค่ะใส่น้ำร้อนลงไป150มิลลิลิตรแล้วคนให้นมผงละลายเข้ากันดีค่ะแล้วเราก็นำไปผสมกับแป้งบัวลอยอมรินทร์ทิพย์ได้เลยนะคะใช้แป้งทั้งหมด200กรัมค่ะนวดจนกระทั่งเนื้อแป้งเนี่ยเนียนละเอียดดีนะคะถ้าเกิดว่าแป้งเหลวเกินไปเราสามารถเติมแป้งเพิ่มได้นะคะเติมไปจนกระทั่งนวดได้เป็นก้อนดีแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วเราก็นำไปปั้นบัวลอยกันได้เลยค่ะในส่วนของไส้โบจะใช้เป็นไส้ดาร์กช็อกโกแลตนะคะตัวนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปค่ะเราก็จะนำมาตัดให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เวลาที่เราปั้นเราก็หยิบแป้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วก็คลึงให้เป็นแผ่นบางๆแล้วเราก็นำไส้ดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยวางลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆหุ้มไส้ขึ้นมาค่ะพอหุ้มไส้มิดดีแล้วเราก็คลึงให้เป็นรูปกลมๆให้สวยดีเลยนะคะอย่าให้มีไส้ช็อกโกแลตโผล่มาค่ะเพราะว่าเวลาที่เราเอาไปต้มเนี่ยไส้อาจจะแตกได้นะคะส่วนของแป้งสีชมพูเราก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะคลึงให้เป็นแผ่นบางๆแล้วก็วางไส้ช็อกโกแลตลงไปตรงกลางนะคะแล้วก็ค่อยๆหุ้มแป้งขึ้นมาค่ะแล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆอย่าให้ไส้แตกออกมานะคะต่อมาเป็นแป้งโกโก้เราก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะพอเราปั้นเสร็จเรียบร้อยเราก็นำไปต้มกันได้เลยค่ะวิธีการต้มบัวลอยเราก็จะตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะแล้วเราก็ใส่บัวลอยลงไปต้มได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้เราจะจับเวลาไว้ประมาณ5นาทีนะคะหรือต้มไปจนกว่าแป้งจะสุกดีค่ะแต่ก็ไม่ควรเกิน5นาทีนะเพราะว่าเดี๋ยวตัวแป้งของเราเนี่ยมันจะสุกเกินไปค่ะแล้วก็จะทำให้ไส้เนี่ยแตกออกมาได้นะคะพอเราต้มครบ5นาทีแล้วเราก็เสด็จน้ำแล้วก็นำมาน็อกในน้ำเย็นไว้ค่ะต่อมาเราจะมาเตรียมนมสดสำหรับราดหน้าบัวลอยกันค่ะเราจะใช้นมสด UHT 500มิลลิลิตรตามด้วยนมข้นหวาน100มิลลิลิตรค่ะเปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อนต้มไปจนกระทั่งนมเนี่ยเริ่มเดือดขอบหม้อดีแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะจากนั้นเราก็ดับไฟแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะพอเราเตรียมทุกอย่างครบแล้วเราก็ตักเสิร์ฟกันได้เลยค่ะตักบัวลอยใส่ก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยนมสดที่เราต้มเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะบัวลอยนมสดช็อกโกแลตลาวาตัวนี้เราจะเสิร์ฟแบบร้อนๆนะคะเวลาที่เราตักทานเนี่ยตัวไส้จะได้ไหลทะลักออกมาแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะคะตัวแป้งเนี่ยมีความนุ่มหนึบแล้วก็มีกลิ่นหอมของกลิ่นกะทิด้วยนะคะ
ทานคู่กันกับไส้ช็อกโกแลตอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ แล้วถ้าใครอยากได้แป้งบัวลอยตาอมรินทร์ทิพย์แป้งคุณภาพเติมเต็มความอร่อย การันตีโดยครัววังทิพย์หาซื้อง่ายราคาสบายกระเป๋าเคล็ดไม่ลับฉบับมืออาชีพ มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop เลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ